4หุ้นอสังหาริมทรัพย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่เรียกได้ว่าราคาถูกหนี้น้อยและจ่ายปันผลสูงกว่า 5% มันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวเราลองมาฟังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับมีใครต่อใครหลายคนหลังไมค์ถามผมเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดกันนะครับว่าโค้ชบอลตอนนี้เนี่ยมันมีหุ้นตัวไหนที่เรียกได้ว่า PE ต่ำ10แล้วหนี้ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวสารในตลาดหุ้นคุณจะพบเจอว่าหุ้นกู้ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าล้มกันระนาวเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกหุ้นเข้ามาลงทุนการเลือกหุ้นที่แบบมีภาระหนี้สินที่ค่อนข้างน้อยมันก็ค่อนข้างได้เปรียบด้วยเช่นเดียวกันและที่สำคัญเขาเน้นย้ำเลยนะว่าเขาอยากได้ตัวเลขปันผลที่จ่ายสูงกว่า 5% มันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้างวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์และแบ่งปันนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ครับผมกำลังทำคอนเทนต์ดีๆที่เรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ในช่อง YouTube ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันจะมีเฉพาะกลุ่มคนพิเศษเท่านั้นนะครับที่จะรับฟังข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในข้อมูลตรงนั้นเนี่ยจะมีตั้งแต่ความรู้ทางการเงิน mindset ดีๆบางครั้งอาจจะมีการวิเคราะห์หุ้นในเวอร์ชันของผมให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับใครที่ได้ข้อมูลตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ถูกแชร์ที่ไหนใดๆเลยแล้วคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจนะครับอยากจะรับข้อมูลตรงนี้เข้ามาฟังข้อมูลตรงนี้หรือว่าเก็บข้อมูลตรงนี้ก่อนใครๆเลยนะครับคุณสามารถสมัครเข้ามาร่วมตรงนี้กันได้นะครับโดยแน่นอนครับช่องทางที่1นะครับนั่นคือผมจะทำกลุ่มสำหรับ membership นะครับซึ่งกลุ่ม membership ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันจะเป็นห้องเรียนวงในซึ่งผมจะแชร์คอนเทนต์อย่างที่บอกนะในทุกๆสัปดาห์อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะโดยห้องเรียนวงในตรงนี้ครับจะเป็นข้อมูลนะที่เรียกได้ว่าผมจะคัดสรรจากคลิปในกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มลับนักลงทุนที่ผมทำอยู่นะครับมาแชร์และแบ่งปันตรงนี้นะครับถ้าสมัครถูกมากๆครับเพียงแค่เดือนละ200 บาทเท่านั้นเองครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจนะครับคุณสามารถสมัครเป็น membership ได้เลยนะครับจะสามารถเข้าไปเรียนรู้คลิปตรงนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าคุณอยากได้ข้อมูลตรงนี้ก่อนใครแล้วก็เข้ามาฟังสดๆด้วยเช่นเดียวกันครับคุณสามารถเข้ามาจอยกันในห้องซูมสดๆซึ่งเราจะแชร์กันในทุกๆสัปดาห์เจอตัวกันเป็นถามตอบกันเป็นในเวอร์ชันของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันตรงนั้นคุณจะต้องสมัครในห้องลับนักลงทุนนะครับซึ่งห้องลับนักลงทุนตรงนั้นสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอปที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับผมสรุปอีกครั้งนะครับนั่นคือเราจะมีในส่วนของห้องเรียนวงในซึ่งแค่คุณรับสมัครเป็น membership คุณจะสามารถเรียนรู้ข้อมูลต่างๆนะครับที่ไม่มีที่ไหนนะครับแล้วก็แชร์และแบ่งปันกันเฉพาะห้องเรียนวงในตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าห้องรับนักลงทุนนะห้องรับนักลงทุนจะได้ข้อมูลก่อนใครเพื่อนเจอกันสดๆตัวเป็นถามตอบกันสดๆเป็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ลองเลือกโปรแกรมแล้วก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหุ้น4ตัวในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกได้ว่าราคาในปัจจุบันค่อนข้างถูกภาระหนี้สินน้อยและจ่ายปันผลสูงกว่า 5% กันนะครับแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้นไทยหรือหุ้นรายตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยโอเคครับตอนนี้ผมเปิดในส่วนของกราฟ Set Index กันขึ้นมานะครับซึ่งใครต่อใครหลายคนตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยจะพบเจอว่า Set Index เนี่ยอยู่ที่ระดับ 1,390 จุดนะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันจะยังอยู่ในโซนแนวโน้มที่ผมพูดถึงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น worst case ที่ผมมองเห็นเนี่ย Set Index อาจจะร่วงลงไปอยู่ประมาณ 1,180 ถึง 1,200 เกิดขึ้นก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนั้นอาจจะเป็นจุด worst case แต่จุดที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยหุ้น4ตัวที่เราจะมาคุยกันเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าหุ้นตัวแรกของเราคือหุ้นอะไรนะครับหุ้นตัวแรกครับคือหุ้นบริษัท Origin Property จำกัดนะครับซึ่งต้องบอกว่าภาระหนี้สินปัจจุบันของเขานะครับเรียกได้ว่าถ้าคุณมาดูในอัตราส่วนของ DE ratio นะครับจะอยู่ที่ประมาณ2เท่านิดๆนั่นเองนะครับซึ่งก็ถามว่ากับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าเยอะไหมผมก็ต้องมองว่ามันก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับ
ในขณะที่ตัวเลขรายได้รวมในปัจจุบันนะครับ9เดือนเนี่ยออกมาที่ประมาณ 11,700 ล้านนะผมตีเลขกลมๆไปประมาณ 12,000 ล้านตกไตรมาสหนึ่งก็ประมาณ 4,000 ล้านซึ่งถ้าเกิดว่างบ Q4 มันออกมาแล้วได้อีก 4,000 ล้านเนี่ยบริษัทก็จะสามารถทำรายได้เข้ามาประมาณ 15,000 ล้านเกิดขึ้นซึ่งถ้าถามว่า 15,000 ล้านเทียบกับปี 64-65 นะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างสักเท่าไหร่นะครับทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยสภาวะของตลาดอสังหาริมทรัพย์มือหนึ่งก็ไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่ด้วยเช่นเดียวกันแต่เขาก็ยังคงรักษาระดับยอดขายตรงนี้ไว้ได้นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับความแข็งแกร่งตรงนี้ในส่วนของกำไรสุทธิปัจจุบันนะผมตีเลข9เดือนประมาณ 2,700 ล้านเนาะถ้าเกิดว่าคุณตี1ไตรมาสก็ประมาณ900ล้านแปลว่าถ้างบ Q4 ออกมาเนี่ยเขาอาจจะทำได้สักประมาณ 3,500 ล้านก็เป็นไปได้ซึ่งจะเห็นว่าตัวเลขกำไรเนี่ยถ้าเทียบกับปี65ก็จะมีการดรอปลงมาเนาะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ไม่ได้ลดลงมาแบบน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะในขณะที่ตัวเลข ROE ของเขาในปัจจุบันเนี่ยโอ้โหอยู่ที่ประมาณ 20% ซึ่งก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับอัตรากำไรสุทธิก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงด้วยเช่นเดียวกัน 26% กันเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันครับหุ้นตัวนี้ครับ price to book ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 1.08 พูดง่ายครับซื้อวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้ราคาเทียบเท่ากับเจ้าของกันเลยทีเดียวนะ PE ของเขาก็ต่ำ10ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งสภาวะของ PE ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าถูกที่สุดในช่วง5ปีที่ผ่านมากันเลยทีเดียวนะในขณะที่ถ้าวันนี้คุณได้เข้าซื้อแล้วบริษัทยังคงรักษาระดับกำไรตรงนี้ได้และจ่ายปันผลในเรทเท่าเดิมก็จะกลายเป็นว่าคุณจะได้ปันผลระดับ 8.62% กันเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของกราฟกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนของกราฟ Origin เนี่ยหนึ่งสิ่งที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนี่คือเส้น EMA 200นะครับถ้าที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคือถ้าคุณสามารถเข้าซื้อในจุดที่ต่ำกว่าเส้น EMA 200ตรงนี้ได้เนี่ยจะกลายเป็นว่าคุณจะได้เปรียบครับเพราะราคามีโอกาสที่จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถามว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำที่สุดไหมไม่มีใครตอบได้หรอกนะครับแต่ถ้าถามในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับก็จะบอกว่าเฮ้ยณจุดปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างถูกอยู่พอสมควรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะสะสมเข้าซื้อไม้นี้คุณอาจจะเข้าไปก่อนสักไม้หนึ่งเผื่อเอาไว้ก็เป็นไปได้แล้วถ้าเกิดมันร่วงลงมาเหมือนสภาวะโควิดอย่างนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องมีก๊อกที่2เอาไว้เก็บก็เป็นไปได้มันถึงจะมีโอกาสครับเกิดกำไรเกิดขึ้นกันต่อไปนะครับสำหรับราคาหุ้นตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลิงก์กับส่วนของผลประกอบการด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจหุ้น Origin ก็ลองพิจารณาหุ้นตัวนี้กันดูเอาเองนะครับผมหุ้นตัวถัดไปที่เราจะมาดูกันนะครับคือหุ้น AP นะครับ AP Thailand ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเรามาสังเกตในส่วนของ DE ratio คุณก็จะพบเจอว่าอัตราส่วน DE ratio ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1เท่านิดๆเท่านั้นเองครับส่วนของรายได้รวมตรงนี้เนี่ยผมตีเลขกลมๆไปประมาณ 29,000 ล้านเนาะแสดงว่าเลขกลมๆก็เกือบ 30,000 แล้วนะเกือบ 30,000 แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาดูงบตรงนี้คือ9เดือน1ไตรมาสก็มีสักประมาณ 10,000 ล้านเนาะเพราะแสดงว่ารายได้ที่ออกมาก็เฉียดๆประมาณ 38,000 ล้านในช่วง1ปีก็เป็นไปได้นะก็ถือว่าตัวเลขไม่ได้แบบต่ำลงอย่างน่าเกลียดหรือว่าสูงขึ้นอะไรขนาดนั้นนะในขณะที่ตัวเลขของกำไรสุทธิตอนนี้ประมาณ 4,700 ล้านผมตีเลขกลมๆประมาณ 4,800 เนาะ1ไตรมาสก็คงประมาณ 1,600 ล้านแสดงว่ากำไรที่ออกมาเนี่ยเขาควบคุมนะครับในส่วนของต้นทุนได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าถ้าดูทรงแล้วเนี่ยเขาน่าจะได้กำไรสักประมาณ 6,300 ล้านก็ถือว่าเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ ROE ของเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะประมาณ 15% นะอัตรากำไรสุทธิอาจจะสู้ Origin ไม่ได้แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่เลยนะครับทำกำไรประมาณ 16% กันเลยทีเดียว Price to book value ในปัจจุบันเนี่ยถามว่าถูกที่สุดไหมก็คงต้องบอกแบบตรงไปตรงมาว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกที่สุดนะครับถูกที่สุดที่เคยผ่านมาเราเคยเห็นประมาณ 0.8 ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะผ่านจุดต่ำสุดตรงนั้นไปแล้วก็เป็นไปได้ตัวเลข PE ก็สะท้อนนะว่า PE ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำที่สุดอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณซื้อหุ้นตัวนี้ในวันนี้แล้วเขายังจ่ายปันผลในเรทเท่าเดิมคุณจะได้ปันผลอยู่ประมาณเกือบ 6% กันเลยนะครับในขณะที่ราคาของหุ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของกราฟกันนะครับว่ามันเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่าก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าดูเหมือนว่าหุ้น AP เนี่ยถ้าคุณจะเข้าซื้อเนี่ยก็คงจำเป็นครับต้องรอให้กราฟเนี่ยมันต่ำกว่าเส้น EMA 200ตรงนี้นะครับมันถึงจะทำให้คุณได้เปรียบเกิดขึ้นนะเพราะถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะครับคุณซื้อต่ำกว่าเส้น EMA ตรงนี้นะครับสุดท้ายกราฟก็จะสามารถมีโอกาสดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าซื้อต่ำกว่าเส้น EMA 200นะครับก็จะมีโอกาสดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปนะครับในขณะที่รอบตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมันถึงจะช่วยให้คุณมีโอกาสได้กำไรเกิดขึ้นนะครับเนี่ยดูเหมือนว่ามันมีหลายรอบเลยนะทุกคนนะสำหรับหุ้น AP ตัวนี้ที่เรียกได้ว่ามันมีโอกาสให้คุณเนี่ยทำกำไรอยู่หลายรอบอยู่
พอสมควรนะครับเนี่ยเท่าที่ผมวงเท่าที่ผมตีเนี่ยคือเพียงแค่ว่าแต่ละรอบเนี่ยมันจะมากหรือน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่เราเห็นอย่างชัดเจนแล้วแหละว่าพื้นฐานมันถือว่าใช้ได้เลยนะคือไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับถ้าในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยก็คงบอกแบบตรงไปตรงมาว่าเป็นผมคงรอให้ราคาของหุ้นตัวนี้เนี่ยมันร่วงลงมาต่ำกว่าสักประมาณ9.35 สตางค์ลงมาก่อนถึงตรงนั้นเราค่อยมาพิจารณาในส่วนของพื้นฐาน everything โดยรวมประกอบอีกทีนะว่าจะตัดสินใจเข้าซื้อดีหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับผมเรามาดูหุ้นตัวถัดไปกันบ้างนะครับนั่นคือหุ้นสุภาลัยนะหุ้นสุภาลัยตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่า DE ratio ของเขาต่ำกว่า1เลยนะครับก็ถือว่าภาระหนี้สินค่อนข้างน้อยนะครับในขณะที่รายได้ของเขาเนี่ยถ้าตี1ไตรมาสก็สักประมาณ 7,000 ล้านเนาะก็น่าจะได้สักประมาณ 28,000 ล้าน 28,000 ล้านก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งนะว่าถ้าไม่นับปี65ตรงนี้นะเราจะเห็นว่าตัวเลขมันจะพอๆกันแต่พอเทียบกับปี65เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะว่าตัวเลขมันดรอปลงมาเนาะซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เริ่มกังวลเล็กๆแล้วว่ามันจะโอเคหรือเปล่าหรือว่าสุภาลัยจะได้รับผลกระทบอะไรยังไงตรงนี้หรือเปล่านะในขณะที่ในส่วนของตัวเลขกำไรสุทธิของเขาเนี่ยตกไตรมาสหนึ่งก็ประมาณ 1,300 เนาะถ้าเกิดว่าเต็มปีเนี่ยก็น่าจะได้สักประมาณ 5,200 ล้านจะเห็นว่าตัวเลขกำไรดรอปลงมาอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจเข้าซื้อตัวนี้ผมคิดว่าก็คงจะต้องติดตามเป็นพิเศษครับแต่ price to book value ในปัจจุบันบอกได้ว่าค่อนข้างถูกอยู่พอสมควรนะถ้าเทียบกับช่วง5ปีที่ผ่านมาตัวเลขของ PE ถามว่าถูกที่สุดไหมก็ไม่ได้ถือว่าถูกที่สุดนะแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แพงจนเกินไปนะเพราะ PE เคยสูงสุดอยู่ประมาณ9เท่ากันเลยนะในขณะที่ถ้าซื้อวันนี้แล้วเขายังคงจ่ายปันผลในเรทเท่าเดิมคุณจะได้ปันผลกลับมาที่ 7% ก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะแต่ถ้าถามผมระหว่างตัวนี้กับ Origin เนี่ยผมส่วนตัวผมแอบชอบ Origin มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็อาจจะต้องไปพิจารณาด้วยมุมมองส่วนตัวของคุณกันดูเอาเองนะเราลองมาดูในส่วนของกราฟกันบ้างดีกว่านะครับส่วนของกราฟสุภาลัยครับลองมาสังเกตอีกทีครับถ้าคุณได้ซื้อในจุดที่ต่ำกว่าเส้น EMA 200ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสทำเงินเกิดขึ้นนะครับในขณะเดียวกันรอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับดูเหมือนว่ามีโอกาสทำเงินเกิดขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเพียงแค่ว่าแต่ละรอบเนี่ยจะใหญ่มากใหญ่น้อยก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือดูเหมือนว่าถ้าซื้อต่ำกว่าเส้น EMA 200ยังไงคุณก็ได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าสุดท้ายมันจะมีโอกาสดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปเนาะเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถทำกำไรเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับคือก็ต้องบอกว่าสุภาลัยนี่จะคล้ายๆ AP นะคือมีหลายรอบอยู่พอสมควรเลยนะซึ่งนี่ครับทุกคนครับ รอบล่าสุดเพิ่งผ่านไปเมื่อประมาณช่วงปลายปีครับถ้าใครจะเข้าซื้อเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณน่าจะเข้าซื้อช่วงปลายปีเนี่ยดูเหมือนว่าจะดูดีสักกว่าซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยผมคงต้องรอครับให้ราคาของหุ้นตัวนี้ร่วงลงมาต่ำกว่า18.50 บาทนะครับแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณดูผลประกอบการคุณก็จะเห็นว่าตัวเลขของกำไรเขาลดลงเนาะก็คงอาจจะต้องลุ้นนะให้ตัวเลข Q4 ออกมาค่อนข้างสวยด้วยเช่นเดียวกันครับแต่แนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่กำไรลดลงดังนั้นเนี่ยภาพของหุ้นตัวนี้เนี่ยกราฟมันก็เริ่มร่วงลงด้วย เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดเรามองภาพในเทรนด์โดยรวมนะครับเราจะเห็นว่าเทรนด์โดยรวมของมันเนี่ยก็ยังเป็นภาพของขาขึ้นอยู่นั่นเองแค่สภาวะตอนนี้อาจจะเป็นไซด์เวย์อัพนะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะว่าเขาจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับหุ้นตัวที่3นั่นคือสุภาลัยนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับผมและหุ้นตัวสุดท้ายหุ้นตัวที่4ของเราคือ Quality House นะครับก็แน่นอนครับตัว Quality House เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะให้เกณฑ์คล้ายๆสุภาลัยคือตัวเลข DE ratio ค่อนข้างต่ำนะคือหนี้สินน้อยกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นในขณะที่ตัวเลขของรายได้รวมปัจจุบันเนี่ยก็ตีเลขกลมๆไปประมาณ 6,900 เนาะ1ไตรมาสก็น่าจะมีสัก 2,300 ถ้าเกิดคุณรวม4ไตรมาสหรือ1ปีเนี่ยก็น่าจะประมาณ 9,000 ล้านเนาะซึ่ง 9,000 ล้านก็จะเห็นว่าไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วมากมายนักนะในขณะที่ตัวเลขกำไรสุทธิเนี่ยตรงนี้1ไตรมาสก็สัก600เนาะก็ถ้าเต็มปีก็น่าจะมีสัก 2,400 ก็จะถือว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกัน3บริษัทก่อนหน้ากับตัว QH เนี่ยคุณจะเห็นว่าตัวเลข ROE ของเขาเนี่ยต่ำที่สุดเลยนะแต่ตัวเลข ROE ก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับตัวเลขอัตรากำไรสุทธิที่ออกมา 27% ก็ถือว่าไม่ได้แย่กันเลยนะครับในขณะเดียวกันครับ price to book value ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำที่สุดแต่หุ้นตัวนี้ดูเหมือนว่าช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยสูงสุดของเขาตีเลขกลมๆไปประมาณ1เท่านั้นเองนะในขณะที่ตัวเลข PE ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำที่สุดในช่วง5ปีด้วยเช่นเดียวกันใครที่จะซื้อหุ้นตัวนี้คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณเน้นกินปันผลเป็นหลักเนาะเพราะว่าหุ้นตัวนี้จ่ายปันผลระดับ 6% นะครับแล้วดูตัวเลขเนี่ยเขาก็จ่าย 5-6% มาได้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณเทียบกับ5ปีที่แล้วจะเห็นว่าราคาไม่ค่อยวิ่ง
สักเท่าไหร่ถ้าใครจะเน้นปลอดภัยคุณก็อาจจะต้องมารอลุ้นกับหุ้นตัวนี้กันดูนะครับเราลองมาดูในส่วนของทรงกราฟกันบ้างนะครับทรงกราฟในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงก็เช่นเคยครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณได้เข้าซื้อ Quality House ตัวนี้เนาะก็ดูเหมือนว่าราคาหุ้นเนี่ยจะมีโอกาสดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปเมื่อคุณซื้อต่ำกว่าเส้น EMA 200นะครับซึ่งอันนั้นคือโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ดูเหมือนว่าถามว่ามันจำนวนรอบมันถี่เท่ากับหุ้นก่อนหน้าไหมก็อาจจะไม่ได้ถี่เท่านะครับแต่แค่มองภาพว่าถ้าซื้อแล้วเก็บกินยาวๆเนี่ยกับปันผลอันนี้ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนที่ดีก็เป็นไปได้เนาะถ้าใครแบบสนใจอยากจะเน้นกินปันผลจริงๆนะครับซึ่งถ้าถามผมในมุมมองส่วนตัวของผมตอนนี้เนี่ยผมคงรอให้หุ้นตัวนี้หลุดราคา2.10 สตางค์แต่ถ้าใครรู้สึกว่า2.10 สตางค์กับ2.20 มันไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญอันนี้คุณก็ลองไปตัดสินใจแล้วก็ติดตามผลประกอบการกันอย่างต่อเนื่องกันดูก็แล้วกันนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่านั่นคือหุ้น4ตัวที่ผมได้พูดถึงนะครับสำหรับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ที่ตอนนี้เรียกได้ว่า PE ของมันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่า10 เท่านะครับในขณะเดียวกันครับภาระหนี้ก็ไม่ได้สูงด้วยเช่นเดียวกันและตัวเลขการจ่ายปันผลของเขาสูงกว่า 5% กันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ลองเอาไปปรับใช้กับกลยุทธ์หรือเป้าหมายส่วนตัวของคุณกันดูละกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้และชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและแน่นอนที่สุดครับอย่าลืมนะครับตอนนี้ช่อง Bond Happiness Investor นะครับเราได้เปิดในส่วนของ Membership กันแล้วด้วยเช่นเดียวกันถ้าใครที่คุณอยากจะเรียนรู้คอนเทนต์ดีๆที่ไม่มีในช่องณปัจจุบันตรงนี้นะครับคุณสามารถครับไปกดสมัครสมาชิกแค่เดือนละ200 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและผมบอกเลยแค่คุณได้เรียน 1-2 คลิปนะครับแล้วเอาความรู้ไปปรับใช้ได้นะชีวิตของคุณรับรองว่ามันคุ้มค่าสำหรับเงินที่คุณจ่ายไปตรงนั้นอย่างแน่นอนก็หวังว่าคลิปในวันนี้ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆดีๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Bond Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะบ๊ายบายครับผม